วัสดีครับทุกคนลองนึกภาพตามผมนะครับสมมุติว่าตอนนี้พวกเรากำลังเดินเล่นกันอยู่ในสวนหลังบ้านที่ร่มรื่นมีลมพัดเย็นๆและจู่ๆก็มีกลิ่นหอมสดชื่นของสมุนไพรลอยมาแตะจมูกวันนี้แหละครับผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีมากๆแต่เชื่อไหมครับว่ามันมีความลับและเรื่องราวที่น่าทึ่งซ่อนอยู่เพียบเลยต้นไม้ที่ว่านั้นก็คือมะกรูดนั่นเองครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบ้านคนไทยสมัยก่อนเนี่ยแทบจะทุกบ้านเลยนะจะต้องมีต้นมะกรูดปลูกติดสวนครัวไว้เสมอทำไมต้นไม้ที่หน้าตาผลครุขระขระกลิ่นก็แรงแถมกิ่งก้านยังมีแต่หนามแหลมๆต้นนี้ถึงได้อยู่คู่ครัวและวิถีชีวิตของพวกเราชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาหลายชั่วอายุคนมันไม่ใช่แค่พืชแต่งกลิ่นธรรมดาแน่นอนครับแต่นี่คือร่องรอยของภูมิปัญญาที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยเอาละครับเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยถ้าเราลองมองย้อนกลับไปดูเส้นทางของมะกรูดมันไม่ได้เริ่มต้นแค่ตรงโอ่งน้ำหลังบ้านเรานะครับงานวิจัยบอกเราว่าต้นตระกูลของมันจริงแล้วมาจากแถบเชิงเขาหิมาลัยตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทางตอนใต้ของจีนนู่นเลยก่อนที่มันจะค่อยๆกลมกลืนมาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงในปีคศ1771ครับเมื่อนักพฤกษศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อปีแอร์ซอนเนราดได้เก็บตัวอย่างพืชชนิดนี้ไปทำให้มะกรูดถูกบันทึกเข้าสู่ระบบวิทยาศาสตร์ตะวันตกอย่างเป็นทางการและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มันเดินทางมาเป็นวัตถุดิบระดับโลกอย่างในปัจจุบันครับทีนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับชื่อของมันครับในบ้านเราแน่นอนว่าเราเรียกกันติดปากว่ามะกรูดแต่ในระดับสากลเนี่ยก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะคุ้นหูกับคำว่าแคฟเฟียร์ไลม์ใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้ชื่อที่ทั่วโลกแนะนำให้ใช้คือมะกรูดไลม์หรือมะกรูดไลม์ทับศัพท์ไปเลยครับเหตุผลก็เพราะว่าคำว่าแคฟเฟียในแอฟริกาใต้ถือเป็นคำสบประมาททางชาติพันธุ์ที่รุนแรงมากดังนั้นเพื่อความละเอียดอ่อนทางวัฒนธรรมถ้าเราต้องสื่อสารกับชาวต่างชาติการเรียกมันว่ามะกรูดไลม์จะเป็นคำที่เหมาะสมทันสมัยและก็ปลอดภัยที่สุดครับในมุมวิชาการนิดหนึ่งนะครับมะกรูดเนี่ยมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Citrus hystrix อยู่ในตระกูลเดียวกับส้มเลยคำว่า hystrix เป็นภาษากรีกแปลว่าเม่นครับลองนึกภาพตามนะครับกิ่งก้านของมะกรูดที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคมยาวๆมันป้องกันตัวเองได้ดีเยี่ยมเหมือนขนเม่นไม่มีผิดเลยถือว่านักพฤกษศาสตร์ทั้งชื่อได้เห็นภาพแล้วก็สะท้อนบุคลิกความดุดันของต้นไม้ชนิดนี้ได้แบบเป๊ะมากๆครับลองขยับเข้ามาดูสรีระของมะกรูดแบบใกล้ๆกันบ้างครับสิ่งที่เตะตาที่สุดคงหนีไม่พ้นใบของมันที่มีรูปทรงข้อตรงกลางคล้ายๆเลข8หรือที่เราเรียกกันว่าใบแฝดส่วนผลก็มีผิวขรุขระย่นๆสีเขียวเข้มและความแปลกของมะกรูดที่ต่างจากมะนาวทั่วไปแบบคนละเรื่องเลยก็คือเราแทบจะไม่ใช้น้ำของมันในการทำอาหารเลยครับเพราะน้ำมะกรูดเนี่ยมันทั้งเปรี้ยวจี๊ดและขมจัดแต่จุดเด่นที่แท้จริงของมันกลับไปซ่อนอยู่ที่ใบและผิวผลตั้งหากล่ะครับซึ่งให้กลิ่นหอมคมสดชื่นแบบที่หาอะไรมาแทนไม่ได้เลยและนี่ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าเมื่อเข้ามาในครัวใบมะกรูดเปรียบเสมือนเวทมนต์เลยก็ว่าได้ใบสดๆแค่ไม่กี่ใบสามารถพลิกโฉมมิติของอาหารทั้งจานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการฉีกใส่ต้มยำหรือแกงเขียวหวานไปจนถึงการซอยละเอียดบางๆย้ำว่าต้องบางๆนะครับสำหรับใส่ในทอดมันหรือชูชีความลับของความหอมหวนนี้มาจากสารประกอบที่ชื่อว่าซิโตรเนลลาครับมันให้กลิ่นที่คมชัดมากจนทำให้ใบมะกรูดกลายเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของอาหารเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปโดยปริยายมาดูฝั่งของผลมะกรูดกันบ้างครับผิวขรุขระที่ดูผิวเผินเหมือนจะไม่น่ากินเนี่ยจริงๆแล้วมันคือคลังแสงชั้นยอดของน้ำมันหอมระเหยเลยนะครับทั้งเบต้าพินีนและลิโมนีนอัดแน่นอยู่เต็มไปหมดภูมิปัญญาดั้งเดิมของเราฉลาดมากที่มีการเอาผิวของมันมาขูดผสมลงในเครื่องแกงไทยหรือแม้แต่เครื่องแกงกัมพูชาพลังของมันสามารถดับกลิ่นคาวของอาหารทะเลได้แบบอยู่หมัดและที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือการนำไปทำแชมพูสูตรโบราณครับมันช่วยบำรุงเส้นผมและดับกลิ่นได้ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องในครัวนะครับมะกรูดยังผูกพันกับวัฒนธรรมและความเชื่อของเราอย่างลึกซึ้งเลยในวิถีพื้นบ้านน้ำและใบมะกรูดถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ครับเรามักจะเห็นการนำไปผสมน้ำปรุงสำหรับพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ช่วงสงกรานต์หรือใช้ในงานมงคลต่างๆกลิ่นหอมๆของมันถูกมองว่าเป็นตัวช่วยชำระล้างปัดเป่าพลังงานลบและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านครับและที่น่าทึ่งคือวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็เข้ามายืนยันเรื่องนี้ด้วยครับมีรายงานวิจัยทางเภสัชวิทยามากมายเลยที่ระบุว่า
สารสกัดจากมะกรูดโดยเฉพาะน้ำมันจากใบและผิวผลมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียยับยั้งเชื้อราแถมยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยถือเป็นการเชื่อมโยงที่สวยงามมากๆระหว่างภูมิปัญญาพื้นบ้านของบรรพบุรุษเรากับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ระดับโลกในปัจจุบันครับทีนี้ในมุมมองของคนชอบปลูกต้นไม้ขอบอกเลยครับว่าการมีต้นมะกรูดปลูกไว้ใกล้ๆครัวเนี่ยคือความคุ้มค่าที่จับต้องได้ง่ายที่สุดแล้วข้อดีหลักๆเลยคือคุณจะมีใบสดๆหอมๆให้เด็ดมาโยนใส่หม้อแกงได้ตลอดเวลาตัดใช้แค่เท่าที่จำเป็นช่วยลดปัญหาเวลาเราไปซื้อมาจากตลาดเราใช้ไม่หมดต้องปล่อยให้เน่าขาตู้เย็นที่สำคัญมะกรูดเป็นพืชที่ปลูกในกระถางได้สวยงามมากครับพื้นที่น้อยก็ปลูกได้สบายๆแถมยังช่วยส่งกลิ่นหอมๆให้กับมุมสวนหย่อมของเราด้วยประเด็นสำคัญเลยก็คือเราต้องมองต้นไม้นี้ตามความเป็นจริงครับมะกรูดเองเขาก็มีข้อควรระวังเหมือนกันอย่างแรกเลยคือหนามที่แข็งและแหลมเปียบเวลาตัดแต่งกิ่งต้องระวังให้ดี2คือเขาไม่ชอบความแฉะครับถ้าน้ำขังรากเน่าแน่นอน3คือมักจะมีศัตรูพืชอย่างหนอนชอนใบเพลี้ยหรือโรคแคนเกอร์แวะเวียนมาหาเสมอและเรื่องที่ต้องเตือนกันแรงๆคือน้ำมันหอมระเหยจากผิวมะกรูดอาจทำให้ผิวหนังของเราอักเสบหรือไม่ได้นะครับถ้าสัมผัสแล้วไปโดนแสงแดดจัดๆดังนั้นเราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างความจริงทางวิทยาศาสตร์กับการอ้างสรรพคุณรักษาโรคครอบจักรวาลแบบเกินจริงครับสำหรับมือใหม่ที่ฟังแล้วอยากลองปลูกเริ่มแบบนี้ครับง่ายๆ3ขั้นตอนแรกเลือกมุมในบ้านที่มีแดดส่องถึงอย่างน้อยสักครึ่งวันเพราะมะกรูดชอบแดดมากขั้นตอนที่2เตรียมดินให้ร่วนซุยเน้นการระบายน้ำเป็นหลักเลยครับพยายามเลี่ยงดินเหนียวที่อมน้ำเด็ดขาดและขั้นตอนที่3ถ้าจะปลูกในกระถางเลือกกระถางที่ใหญ่หน่อยนะครับรากเขาจะได้มีพื้นที่เดินและขยายตัวได้อย่างเต็มที่ต้นจะได้โตไวๆพอปลูกลงดินแล้วความลับของการดูแลคืออะไรอย่างแรกรดน้ำแบบพอดีครับรดแล้วรอให้ผิวดินแห้งลงบ้างไม่ต้องให้เปียกชุ่มตลอดเวลามันเติมปุ๋ยข้อเก่าหรือปุ๋ยหมักบำรุงต้นบ้างและเคล็ดลับสำคัญของชาวสวนเลยนะครับถ้าอยากได้ใบมะกรูดสวยๆต้องหมั่นตัดแต่งกิ่งครับยิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตกยอดอ่อนออกมาให้เราใช้ทรงพุ่มที่โปร่งแสงแดดและลมพัดผ่านได้ดีจะช่วยลดปัญหาเรื่องแมลงกวนใจได้เยอะเลยล่ะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยต้นมะกรูดเล็กๆหลังบ้านไม่ใช่ต้นไม้วิเศษที่ปลูกแล้วจะรักษาได้ทุกโรคหรอกนะครับแต่มันคือสะพานที่เชื่อมพวกเราเข้ากับธรรมชาติคือภาพสะท้อนการพึ่งพาตัวเองอย่างยั่งยืนและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้การมีต้นมะกรูดอยู่ใกล้ๆตัวคือการเก็บรักษาภูมิปัญญาและความทรงจำผ่านกลิ่นและรสชาติเอาไว้ให้มันยังมีชีวิตชีวาอยู่ในบ้านของเราครับเอาละครับสรุปรวบยอดจากเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้มะกรูดคือพืชที่ผูกพันกับวัฒนธรรมของเรามาอย่างยาวนานจริงๆมันมอบประโยชน์มหาศาลทั้งรสชาติและกลิ่นหอมให้กับอาหารทุกจานของเราแม้ว่าอาจจะต้องอาศัยความเข้าใจในการดูแลบ้างทั้งเรื่องน้ำแมลงหรือหนามคมๆของมันแต่มันก็เป็นต้นไม้ที่คุ้มค่าสุดๆครับคืนกำไรให้เราทุกครั้งที่เด็ดไปและช่วยเติมเต็มความยั่งยืนกับพื้นที่สีเขียวในบ้านของเราอย่างแท้จริงก่อนที่เราจะลากกันไปในสารคดีชุดนี้ผมมีคำถามอยากจะชวนทุกคนคุยครับที่บ้านของแต่ละท่านมีต้นมะกรูดปลูกไว้บ้างไหมเอ่ยแล้วเมนูโปรดหรือวิธีการใช้งานที่คุณชอบนำมะกรูดไปทำที่สุดคืออะไรครับลองคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์หรือเคล็ดลับก้นครัวไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเพราะบางทีเรื่องราวของมะกรูดที่น่าทึ่งที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ในตำราวิชาการแต่มันอยู่ในสวนหลังบ้านและในครัวของพวกเราทุกคนนี่แหละครับขอบคุณที่ติดตามกันในวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ